งานที่เรามาวันนี้คืองานแรกของงาน Gipfeltreffen หรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือเจอกันบนภูเขานั่นเองงานนี้จัดโดย Porsche AG แม่งานคือ Bastian Schramm Head of Marketing ของ Porsche Germany นะครับเป็นการเซเลบรต60 ปีของ 911 อีกด้วยวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ทุกคนมาเจอกันและทำความรู้จักกันก่อนที่จะเริ่มรถทริป2 วัน 3 คืนที่จะพาเราข้าม 3 ประเทศเยอรมนีออสเตรียและอิตาลีโดยเส้นทางทั้งหมดจะเป็นทางพาสหรือถนนข้ามเขาลูกต่างๆที่แสนสวยงามและขับสนุกสุดๆทุกคนสามารถเลือกเส้นทางเองได้ขอให้เป็นจุดนัดพบตามเวลาเท่านั้นเองครับโดยที่ทุกคนจะได้รับการแจก GPS แผนที่ต่างๆที่จะพาตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นได้ Tenster Garage Powered by Tross Midas Window Film มาถึงแล้วอันนี้ก็จะเป็นงานเหมือนเป็นคอมมูนิตี้งานคอมมูนิตี้นะครับก่อนที่เราจะขับรถพรุ่งนี้ไปอีกทีวันนี้ก็จะมีการรวมตัวกันบอกมาประมาณ60 คันก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันอันนี้ก็เจ๋งดีนะเป็นแบบสวยดีอ่ะโอเคเรามาดู91 ST กันดีกว่าจริงๆก็วันนั้นก็ดูไปทีแล้วเนี่ย Porsche Booth นะครับแต่ว่านี่ก็จอดอยู่โล่งๆอยู่คันเดียวนี่เป็นรถของ Head of Marketing นะครับ Sebastian Head of Marketing ของ Porsche นะครับนี่รถเขาเพิ่งเสร็จเลย Coole Kevlar-Verbund ist das ziemlich oder coole Glas นี่ตอนนี้ปาร์ตี้แล้วนะเพลงมาแล้วไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเดี๋ยวพวกน้องถ่ายรถไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็อธิบายไปโอ้ยคันนี้สวยมาก GT2 ลุกโอ้ล้อสวยมาก Many risks in my new This is Recaro That's a new podium Recaro โอ้ ว้าว New seat from Recaro โอ้ยสวยมากนี่บอก Recaro ใหม่เป็นคาร์บอนแล้วก็นี่โอ้คันนี้สวยมากเลยเท่มากโอ้นี่เข็มเป็นสีฟ้าหมดเลยนี่โอ้โหนี่เป็นเทอร์โบใช่ไหมนี่เป็นอินเตอร์คูลเลอร์ของชิสเซอร์คือสีทุกอย่างแม่งคัสตอมหมดอันนี้แม่ง next level ถือแล้วนะจะทำเป็นสไตล์ GT2 โหลดแป๊กเลยล้อขอหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็สวยนะนี่พวกนี้ใส่ล้อ BBS หมดเลยดูไม่ออกเลยนะว่าแท้หรือไม่แท้แต่สวยมากเลยนะ2.7 IS คุณผู้หญิงที่ยืนคุยอยู่นะครับคนนี้เขาเป็น Head Designer ของสีของ Porsche นะใครแล้วผมก็หนูเคยเจอทีละเก่งมากหนุกมากครับ หนุกเนาะบ้าๆบอๆมากครับงานคล้ายๆ Just Stephen เหมือนกันนี่แบบเบาๆแต่วันนี้เขาเหมือนนัดเจอกันก่อนที่จะออกเดินทางพรุ่งนี้อ๋อใช่ก็พรุ่งนี้นัดเจอเหรอนัดเจอนี่แบบ Porsche เขาจัดให้นัดเจอกันเป็นคอมมูนิตี้ทำไมบอกอะไรน้อยจังทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย On your way to Bangkok, I see. How's it going, man? This is my friend Suchi. I got a new one. I got a new one. ใช้แล้วไปได้อู๋ไงรถเป็นโคตรสวยนี่เพื่อนเรานะครับเดี๋ยวมันจะไปเมืองไทยนะเดี๋ยวต้องไปต้อนรับมันเมื่อไหร่จะไปปลายเดือนตุลาโอเคไหนดูนี้มีรถอะไรใหม่ๆบ้างที่ผมเห็น GT3 ก็แบบโอ้โหสวยมากอยากได้มากอันเนี้ย GT3 996 GT3 Mark 1โคตรสวยเลยสีแดงอย่างเจ๋งอย่างเจ๋งก็รถก็ไม่ได้เยอะมากวันนี้ก็ประมาณหนึ่งแหละแต่ว่าโอเคก็สนุกดีเดี๋ยวมันก็จะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไฮไลท์วันแรกอย่างแท้จริงนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเราจะได้รถอะไรมาขับกันอีกทีคราวนี้ I've been contemplating all my time. My thoughts make me tired just running through my mind. Wonder if there's peace that I find.
minus 2 right จะหมด minus 2 ใช่ใช่ Minus 2 yeah. ช้างจะเริ่มเดินทาง let's go อ้าวนี่รถเราปุ๊บวิ่งมาดูเลย C4 GTS Targa ไปรับแบบทุนไหม ใช่ สักหน่อยนะทำไงอ่ะ ว้าว เพื่อนเกาหลีไป วันแรกเราออกเดินทางจากมิวนิกไปเรียนส์ออสเตรียระยะทางประมาณ 277 กิโล จุดนัดพบจุดแรกก็คือยอดเขา Grossglockner ซึ่งเป็นหนึ่งที่สูงสวยงามและมีชื่อเสียงที่สุดในยุโรปที่รถจะไปได้ แล้วก็เป็นที่ตั้งร้านอาหารแมนเคภายใต้แบรนด์ของ Fat International ของ Ferdy Porsche ที่เป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของครอบครัว Porsche ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ on the road hit the road for the first day เล่าให้เขาฟังถึงความวุ่นวายก่อนจะออกมา มีปัญหานิดหน่อย ในที่สุดเราก็ออกมา แต่เพื่อนเราสิครับ สเตฟาน นัด7 ครึ่ง 7:25 ก็ขับรถออกไปเลย ไม่รอใคร แล้วเราก็มีเพื่อนร่วมทางอีก 2 คนใช่ไหมคุณเต้น ใช่เป็นคนเกาหลี เป็นคนเกาหลี ก็หลงกันอีก ก็หลงกันอีก เยี่ยมมากเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ขับไปเรื่อยๆ ไปเจอเขาที่ร้านกาแฟ มันไม่มีสปีดลิมิตแล้วเราไปเลยนะ โอเค ไปเลย let's go เจอกันครับ อันนี้รถของบล็อกที่ชื่อ996 Road Trip นะครับ เข้าไปดูเขาได้นะ โอเค ไม่มีอะไรหรอกก็มาจอดรอ น่าจะรอคน2 คนกินกาแฟแล้วก็ไปต่อ ตอนนี้ขึ้นมาจากทางฟรีเวย์ทาก้าของเราก็หนักๆนะ แต่ก็ดีสบายดี เพื่อนเกาหลีเรามาแล้วลุ้นมากเป็นฝาแฝดนะ GTS ทั้งคู่แต่เขาได้สีเขียวเราได้สีขาว ไม่เป็นไรสีเขียวแอบสวยอ่ะ Doing photos also if you like at Ferdy's Porsche place. And then actually we drive down to Lienz and sleep there. So first question, every car is full of fuel. yes yes Perfect, professionals. เราก็ออกแล้วครับเขาเรียก first stinch นะฮะ ลองดูว่าคนที่เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งพวกเราจะทิ้งหรือเปล่านะ นี่เป็นเมืองสกีนะฮะ พอตอนหน้าร้อนเนี่ยมันจะกลายเป็นเอาจักรยานภูเขาขึ้นไปแล้ววิ่งลงมาเป็นเปลี่ยนกิจกรรมจากสกี นี่เรายังอยู่ในออสเตรีย ตอนนี้เราอยู่ออสเตรีย วนไปวนมาอยู่แถวๆเนี้ย เขาพาทัวร์ไง พาทัวร์ไป โอเค เนี่ยโหนี่เป็นสกีรีสอร์ทหมดเลยอ่ะ โอ้ เจ๋งมาก มันสวยอะไรอย่างนี้มันขับรถอยู่ในโพสการ์ด Hello Okay thank you ก็ถึงบนยอดเขาหน่อยๆแล้วนะครับ นี่เป็นร้านของ Ferdy ชื่อ Fat International ตอนนี้เราก็มารวมตัวอยู่ที่นี่สวยมากเลยนะ ข้างหลังแบ็คกราวน์นี่แบบ โอ้โห แบบยังถ่ายกรีนสกรีนแล้วไปแปะแบ็คกราวน์เลย สวยมาก
แฟตแมงไก่ เข้าไปไหมครับ Let's go inside That's the thinner one, it's a long sleeve. That's like this, look. ก็มีอะไรกินข้าว enjoy view ทุกคนก็ถ่ายคอนเทนต์สวยมาก I told you to stay away from me. Okay, I'm driving. It will be dangerous. Hold it. He driving, you're holding. I know. I'm driving and holdingรองเท้ามาแล้วนี่เขาแจกเสื้อด้วย หูอื้อเลย แหมอื้อเลยเหรอ วันนี้เราก็อย่างนี้แหละ ชิวๆไม่เท่าไรเลยเป็นแบบมันเป็นคอมมูนิตี้มามีดแอนด์กรีดกันขับรถขึ้นไปบนเขาแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าโรงแรมนอนละอาจจะกินข้าวเย็นอะไรเงี้ยครับโอเคขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวไงพรุ่งนี้เจอกันแล้วกัน ยังไงนะครับคุณเต้นวันนี้ เช้าวันใหม่ครับ วันนี้เป็นวันที่เราออกรถทริปวันที่2เรากำลังจะมุ่งหน้าไปอิตาลีโดโลไมต์ คืออะไรฮะ ระเบิดเลยฮะ วันนี้โดโลไมต์ครับไม่ใช่ไดนาไมต์ครับ อ๋อโอเคครับ ครับ เราไปกันเรื่อยๆครับ 2 คน เรามุ่งหน้าจากออสเตรียข้ามไปในประเทศอิตาลี จุดมุ่งหมายของเราก็คือเทือกเขาโดโลไมต์ซึ่งมีถนนพาสสวยงามมากมาย จุดนัดพบก็คือยอดเขาลากูซีที่ใช้เส้นทางที่มีชื่อเสียงที่สุดเส้นหนึ่งของโดโลไมต์นะครับก็คือ Paseo di Falsaleggo ซึ่งจากนั้นพอเราไปถึงที่เราจอดรถแล้วเราก็ขึ้นกระเช้าขึ้นไปบนร้านอาหารที่อยู่บนยอดเขา เพื่อจะทานอาหารกลางวันแล้วก็พบปะกับเพื่อนอีกทีหนึ่งโดยวันนี้เราก็ได้ใช้เส้นทางต่างๆแล้วก็แวะเมืองเล็กเมืองน้อยที่สวยงามตามเทือกเขาต่างๆของโดโลไมต์ ทำไมนะครับคุณ นี่เราอยู่อิตาลีแล้วครับ เลอะว้าวโอเค ว้าวไป ตอนแรกนี่มันไม่สูงมากพี่โอเค นี่ก็เป็นโรคกลัวความสูง ใช่ แล้วพวกคุณมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ หันหลัง หันหลังไงจะได้ไม่มอง ไม่มอง จะได้มองที่ eye level ในเข้าใจหรือเปล่า นี่ผมก็กลัวนะนี่ขบิบตูดอยู่เลยเนี่ย เหรอ มันไม่ใช่แล้วมั้งแล้วมีอาการขนลุกได้ปะ
ขึ้นดิ่งสุดๆอะขึ้นดิ่งสุดๆเมื่อกี้ก็นั่งกอนโดล่าขึ้นมาสวยเลยข้างบนนี้นะครับก็เป็นที่วอเช่จัดไว้แหละไว้มากินอาหารกลางวันกันสวยดีกระเช้ารถจอดอยู่ตรงนู้นริบๆสูงมากเลยวันนี้เสียวอยู่เหมือนกันนะอันนี้กำลังขึ้นนี่เราเดินมาถ่ายรูปหมู่ ไม่ได้มันต้องง้อกับสิงคโปร์สิงคโปร์ สื่อเพียบนี่ครับดู Danke. He was more worried than I was. ตอนนี้ลงจากเขามาแล้วครับ เดี๋ยวทุกคนกำลังจะเตรียมขึ้นรถแล้วก็ไปขับรถเล่นกันต่อ คือรถแม่งเยอะมาก ก็คือจริงๆรถที่มาจากวัน2วันแรกที่เราเห็นนั่นแหละแต่ว่าดู360ซะก่อนมีทุกแบบทุกรุ่นทุกสีเจ๋งมากๆขึ้นมามันแบบบิซี่มากเลยรถติดเลยอ่ะ ใช่ รถติดอยู่บนยอดเขาอะดูดิ ใช่ คือแบบว่านี่มันวันจันทร์อ่ะ เออ มันก็บ่นๆกันนะไอ้พวกฝรั่งว่ามันแบบมันทำไมเดี๋ยวนี้แบบรถเยอะคนเยอะจังอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้มันจะเงียบ เป็นเพราะอากาศเลยนะครับมัน ๆอากาศมันร้อน ใช่ ก็เลยคนก็เลยออกกัน เออ ไม่ทำงานทำการล่ะ อ่ะ เอ้ยโว้ยแกนเวสป้า น่ารัก วันนี้เช้าวันสุดท้าย ทุกคนก็กำลังจะทยอยขึ้นรถกลับกันนะครับคือเซบาสเตียนนะผมที่คอยช่วยเรา Bye Mr. Bogner Yeah. See you in Bangkok See you at Rennsport first. Oh Rainsport that's Yeah. right Rainsport reunion in couple weeks Yeah. Couple of days actually, right? couple days โอเคถึงเวลาออกเดินทางแล้วไปดีกว่าพวกเรา เราจะกลับไปทาง Mountain Pass สักนิดนึงก่อนที่จะเข้ามิวนิกไม่ได้สั้นนะ6 ชั่วโมงแต่คิดว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันนานไปเราก็ตัดลงเขาแล้วก็ขึ้นทางฟรีเวย์กลับบ้านไปเลยมันก็จะย่นเวลาไปเป็นชั่วโมงโอเคไปดูดีกว่าจะมีอะไรบ้างว้าวเลไทยสวยไว้มุมที่สวยเลย โอ้ยถนนกว้าง มีแก๊งนี่นะ โอ้ไอ้นี่มันเทคแคร์ใช่ปราสาทสวยมาก น่ารักอิตาลีเนอะโอเค รอดอุโมงค์นะครับ เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันเมื่อวาน 360 ดำ
สวยชิบหายฮะไม่เคยมาว่ะ This is all Switzerland. โอเค Here are some events from Tom. โอเค Here's our Gipfeltreffen. yes Here Festival of Dreams. 75 years เกียร์เจอเพื่อนขับมาน่าจะออกมาเป็นคันสุดท้าย เป็น997 ไคล่า S สีขาวอะก็เลยคุยกัน ก็เขาเป็นคนสุดท้ายแล้วที่ออกมา แล้วก็ขับไป9 ชั่วโมงกลับบ้าน แต่เรานี่ก็ชิลมากนะเลทมากวันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกพาสหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ตรงเข้ามิวนิกเลย ก็หวังว่าแบบไอ้เทปนี้ก็หวังว่าเอพิโซดนี้มันจะโอเคเพราะว่าผมก็ขับมาคนเดียวแล้วให้คุณเอช่วยถ่ายบ้างอะไรบ้างแล้วก็ถ่ายเองขับเองแม่งยากมากเพราะว่าทางมันโค้งตลอดก็เลยไม่แม่งแทบจะไม่ค่อยได้หยิบอะไรมาถ่ายเลยก็ให้คุณเอช่วยถ่ายเอาโกโปรกดบ้างอะไรบ้างหวังว่าจะเก็บความสวยงามกับความสนุกได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะลองทำเป็นแบบซีนิมาติกหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นี่คือวันสุดท้ายเดี๋ยวไฟล์เราขึ้นคืนนี้ละแต่แบบมันสวยมากอะสวยจริง วันนี้เป็นวันสุดท้ายเส้นทางกลับสวยงามไม่แพ้กับ2 วันแรกโชคดีมากที่เพื่อนเราหลายคนบอกว่าควรจะกลับทางนี้ไม่อย่างนั้นเราก็คงขึ้นทางมอเตอร์เวย์ตรงๆกลับมาแล้วทางนี้แทบจะไม่มีรถเลยถนนว่างวิวสวยสุดยอดมากๆครับก็ต้องขอบคุณ Porsche AG Porsche Asia Pacific Porsche Thailand ที่ชวนเรามา Trip of a Lifetime แบบนี้แจกฟรีสำหรับ FC เต้นอูดูโอ Black Coat Set Box จาก Tross เพียงแค่พิมพ์ลงในคอมเมนต์ Tross ระวังความหอม 10 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ